นะครับจากทีมงานเสียงอีสานโดยคณะผู้แม่ของเราได้พ่อสวัสดีปีใหม่แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญลำรวยสุขุสุขความผู้รวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นไปเด้อเต้อันเป็นเตะล่าเลยเรื่อยๆแล้วแต่จะลืมมาติดบอลล่ำเด้อมาได้ออนไลน์ครับผมออนไลน์ซอยกับเขากับหนาวมาล่ำกับมือนี้ไล่สวน2 มือนี้บ่ได้เขาไม่ใช่นกผู้เดียวเด้เอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะครับช่วงโควิดเอาเต้ยทรงได้ปีทรงได้น้องจากพระเอกนางเอกบุรกรกันแล้วกันนะครับความเศร้า
เ
รับชมทางไลฟ์สดของทีมงานเสียงอีสานนะครับเสียงอีสานต้องน้อยอุไรพรทางแฟนเพจนะครับมืออื่นนะครับพี่น้องอย่าลืมเขามาให้กำลังใจแรงใจที่บ้านเสียงอีสานขึ้นเก่านะครับมืออื่นนี่มีทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยนะครับมารวมสร้างสรรค์ความรักความสื่อและมืออื่นนะครับสิ่งนี้การแสดงล่ำเรื่องต่อกลอนให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังนำนะครับในมืออื่นมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับให้แปลกใหม่ให้จืดอกถึงใจแล้วก็คุ้มค่าบัตรค่าตั๋วที่พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเขามาชมไลฟ์สดของที่วัดเสียงอีสานขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณทีมงานไลฟ์สดนะครับดีเจแม่ขอบพระคุณนะครับทีมงานซาวพิชาขอบคุณนะครับช่างเตี้ยนะครับทีมไฟของคุณอาจารย์เรืองตีมณีนะครับที่รวมสร้างผลงานในพี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังสวัสดีปีใหม่พี่น้องพร้อมนะครับผู้อยู่มีใจผู้ไปมีโชคร่ำรวยสุขุมสุขคนอื่นพ่อกันไม่ก้าวเข้ามาสวัสดีครับกินน้ำหน่อยจานฝากกันเลยเอาไว้ดีบอลนู่นนะโน้ตจะไว้ดีบอลนี่นะร้อยดิคุณตะเบียดไปหนึ่งเดียวโอเคเอาตัวไอเดียไปก็พอแล้วแต่ว่าคอยจะเอาคุณเหนือไปนำด้วยคอยหยานโดนผมโดนร้องก็ไม่อยู่ยังนี่เลยคอยจะเอาแต่ไอดีไอบอกไว้เลยทีแล้วคอยเต็มหมดเลยไอ้พวกเศร้าพบกันใหม่ครับ